เริ่มแล้วน้องไบร์ทครับทำอะไรอยู่ครับเล่นดินอยู่วันนี้น้องไบร์ทมีรถอะไรมาเล่นบ้างไหนดูสิโอ้มีรถโกดรถดำรถแมคโครสองคันเลยแล้วก็รถไถคันนี้น้องไบร์ทจะเล่นยังไงน้องไบร์ทเอารถดำมาดำตรงนี้เร็วเอารถดำมาดำดินก่อนรถดำมาปี๊บปี๊บปี๊บไหนรถดำไงโอ้ดำอย่างนั้นอ่ะแล้วเปิดท้ายไว้ยังเปิดท้ายกระบะด้วยเหรอดำดิปี๊บปี๊บปี๊บว้าวไหนเอารถแมคโครมาตักดินใส่ก่อนตักดินใส่รถดำก่อนเดี๋ยวเราจะเอารถดำไปดำแล้วเอารถแมคโครมาตักเร็วตักได้ไหมตักได้และอันนี้ก็คือกองดินอะไรเนี่ยมันแน่นเหรอมันแน่นมากไอ้จ๋าขอดูรถบดหน่อยรถบดว้าวน้องไบร์ทอันนี้มันหันซ้ายหันขวาได้ใช่ไหมครับหมุนซ้ายหมุนขวาเอาไว้บดดินนะปี๊บปี๊บปี๊บนี่เดี๋ยวตรงที่บดมันก็จะหมุนแบบนี้นะคะเล่นดินสนุกไหมสนุกครับช่วงนี้โควิดน้องไบร์ทไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยเล่นอยู่แต่ที่บ้านเล่นกองดินเล่นกองทรายเอารถแมคโครคันเหลืองมาตักได้ไหมครับได้รถแมคโครคันเหลืองมาเนี่ยว้าวรถแมคโครคันสีเหลืองคันใหญ่เหรอตักที่ตักชืบตักใส่รถดำเอารถดำมาใกล้ๆรถดำสีอะไรคะสีเขียวครับเต็มย่างใกล้เต็มย่างเนี่ยรถดำใกล้เต็มแล้วยังดูสิรถดำเต็มยังยังไม่เต็มเลยเอารถดำมาก่อนดำปี๊บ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 โอ้ดำแล้วปิดไว้ตักอีกหนูก็เอารถดำมาใกล้ๆดิเอารถดำมาใกล้ๆเร็วๆเดี๋ยวเราจะไปดำดินกันแล้วเอารถดำมาใกล้ๆก่อนเอารถดำมาดิเอารถดำมาใกล้ๆลูกตักดินใส่นะชึบมันแน่นมากมันแน่นเหรอแน่นมากทำได้ไหมเอารถถ่ายบ้างเอารถถ่ายมาบ้างปี๊บปี๊บปี๊บชืบโอ้โหตักดินได้เลยตักใส่รถดำตักมากองมาเดี๋ยวแม่บดให้นี่รถบดมาแล้วรถบดมาบดแล้วบดดินเลยปี๊บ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 บดน้องไบร์ทเอากองดินมาเทตรงนี้ดิเดี๋ยวแม่บดให้เอากองดินมาเอารถดำมาตักมากองตรงนี้ลูกครับเทดินลงไปมาแม่บดให้ทำเป็นกองสูงๆนะแม่จะบดบุ้น
บดดินแน่นเลยเห็นไหมจากดินแน่นเลยเป็นดินแน่นๆเรียบๆตอนแรกมันเป็นขุยๆอยู่มาแม่บดก่อนแม่บดให้อู้มันเป็นรอยล้อรถไถเลยดูสิมันเป็นรอยล้อรถไถเลยเนี่ยไหนเอารถไถเดินมาสิจุ๊บว้าวมันเป็นรอยล้อรถเลยอ่ะบดให้เรียบบดให้แน่นๆบดดินให้แน่นๆเลยแล้วมันก็จะไถเลยเป็นดินครับดินอะไรดินรถไถครับเล่นรถไถตักดินแต่น้องไม้ก็มีกองทรายด้วยนะแต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เดี๋ยวให้ร่มกว่านี้แม่จะพาไปเล่นกองทรายนะมันยังร้อนอยู่ครับกองดินเล่นได้ครับโอ้โหสีสดใสรถแมคโครนี่แล้วรถไถไหนเอารถแมคโครคันสีเหลืองมาให้แม่หน่อยข้างหลังนี่รถแมคโครคันสีเหลืองขอบคุณครับรถแมคโครคันสีเหลืองแล้วเราก็มีรถบดอีก1 คันโอ้โหผิดไว้รถดำไปแล้วปิ๊บอ่ะดำปิ๊บดำเลยปิ๊บดำดินปิ๊วไม่เอาทำไมไม่ดำอ่ะเขายังดำไม่ได้เหรอดำปิ๊บอ่ะโอเควันนี้พอก่อนเนาะบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายน้องไบบ๊ายบายไว้มาเจอกับน้องไบใหม่นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องไบนะไว้มาเล่นกันอีกนะครับ